Criminal and suffering, something man on the water. Criminal and suffering, oh yeah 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 oh ก็เลยเดินเข้ามาแล้วนะสวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมสมาชิกของ The ต้นฮีโร่ Channel ทุกๆคนเลยวันนี้เรามาลุยกันกับกล่องนี้ครับเรียกร้องกันมาหลายคนหลายท่านมากๆกับสมาชิกและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกับ God Rider Looking My Eye นะครับเราจะพาทุกคนลงสู่ขุมนรกกับพี่โกดไรเดอร์เด็กแว้นมอไซค์หัวไฟของเรานั่นเองใครที่ชอบดู Agent of Shield มันจะมีอยู่ประมาณซีซั่นที่ 4 ที่เป็น Ghost Rider ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่พี่ต้นชอบมากนะครับส่วนตัวนี้เป็นเวอร์ชันของคอมิกนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ต้นพามาลองชมกล่องของ Ghost Rider กันก่อนกล่องนี้ต้องพูดกันตรงๆก่อนนะครับว่าพี่ต้นเองต้องบอกกันเลยว่ายกเลิกการใช้คำว่ากล่องคมบาดนิ้วขาดจริงๆเพราะว่า Ghost Rider เนี่ยหายากมากพี่โต้เลยจำเป็นต้องเลือกกล่องสวยไว้กล่องที่ไม่สวยแต่ข้างในดีไว้ก่อนนะครับผมก็มาดูกันตัวกล่องด้านหน้าเป็นหน้าต่างอันใหญ่นะ Ghost Rider ต้องบอกน้องก่อนว่าเป็นคอลเลกชันที่มาแรกๆเลยนะครับเป็นตัวแรกๆของคอลเลกชันที่เป็นกล่องยาวมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะครับก็จะมีข้างหน้าเนี่ยก็เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยก็จะเห็นตัวไฟเห็นตัวมอเตอร์ไซค์ที่เป็นชอปเปอร์นะครับไม่แน่ใจเป็น Harley Davidson หรือเปล่านะครับแล้วก็เห็นตัว Ghost Rider นะครับเวอร์ชันนี้จะคล้ายๆเวอร์ชัน Marvel Select แล้วก็ตัวโซ่ที่เป็นมีสายไฟตรงนี้นะครับผมด้านข้างกล่องก็จะเป็นตัวนี้เลยครับเป็นโลโก้ของ Ghost Rider ด้านหลังครับที่พี่ต้นค่อนข้างเฟลคือกล่องมันยับมากเห็นไหมนะครับผมแต่เขาจะให้มาอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวที่2จะเป็น Black Widow นะแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกๆซึ่งหายากมากๆเลยแต่ Black Widow นี่เหลือเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันนะครับนะแล้วก็จะมีประวัติของ Ghost Rider นะครับก็ชื่อ Johnny Blaze นะครับคนที่เล่นคนแรกๆเลยนะครับที่พี่ต้นรู้สึกว่าสนุกก็คือ Nicolas Cage แต่พอขึ้นภาคที่2เนี่ยไม่สนุกเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรโอเคนะครับน้องๆคนใดที่ชอบการรีวิวสไตล์พี่ต้นแบบนี้แบบแมทช์นะครับผมหรือแบบวักหรือแบบแรปหรือแบบยังไงก็ตามอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ต้นด้วยพร้อมคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆแงะมาว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับผมแต่ที่รู้ว่าเราจะรีวิววีคนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วีคนะครับผมนะมาตามกันมาเลยครับผมข้างในค่อนข้างสวยเลยนะครับน้องๆพี่ต้นคือ Amazing อย่างหนึ่งคือตอนแรกไม่เห็นเลยแต่พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคือเป็นโลโก้ Ghost Rider นะครับประวัติ Ghost Rider ง่ายๆเลยเดี๋ยวพี่ต้นเล่าไปแกะไปแล้วกันคือเขาเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามขายวิญญาณให้ตัวเองคือเขาคิดว่าเขาสามารถนำพ่อเขากลับมาได้จากความตายนะครับผมก็เลยขายวิญญาณแต่ผลสุดท้ายในการขายวิญญาณนี้คือต้องแลกมาด้วยการที่เขาต้องเป็นRider นะครับก็คือเป็น Rider ในการที่พยายามต้องไปคอยช่วยเหลือคอยปราบมารต่างๆนะครับผมก็พี่ต้นดูในภาคของGhost Rider ของ Nicolas Cage ก็สนุกภาคแรกอะแต่ภาค2พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันแม่งๆนะน้องๆนะครับตัวนี้ก็เป็นแฮนด์ครับน้องๆนะครับต้องดึงดีๆพี่ต้นมีความรู้สึกว่าตรงแฮนด์เนี่ยน่าจะอ่อนที่สุดเนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้เกือบงอเลยนะครับตัวนี้เป็นกระจกเห็นไหมแล้วก็มีไมค์นะครับติ๊กเกอร์ดูติ๊กเกอร์ครับมันเก่าจัดนะน้องๆดูติ๊กเกอร์เห็นไหมติ๊กเกอร์มันกระเดิดออกมาครับพี่เบนไหมเนี่ยนี่คือข้อเสียจริงๆนะอะไรก็ตามที่มันเป็นติ๊กเกอร์ถ้า QC นะครับ QC หมายถึง Quality Assurance หรือ QA นะถ้าทำไม่ดีบอกเลยนะโคตรพังอ่ะนะครับเนี่ยตรงนี้แกะยากเดี๋ยวต้องรอกันแป๊บนึงนะพี่ต้นค่อยๆดูก่อนคืออันนี้พี่ต้นต้องบอกเลยนะยอมรับจริงๆว่าต้องยอมเสียรังไข่ไปหน่อยเพราะว่ามันแกะยากมากพี่ต้นเคยเห็นฝรั่งแกะปุ๊บไปตัวพวงมาลัยอ่ะมันหักไอ้ตรงแฮนด์นะครับเนี่ยก็ต้องยอมให้มันตรงนี้มันยุ่ยๆหน่อยนะครับก็พอเราแกะเสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญที่เราต้องแกะต่อคือพวกนี้ครับน้องๆคือพวกหนังกระติกนะครับเพราะหนังกระติกพวกนี้มันรัดไอ้ตัวนี้มานะครับเนี่ยพี่ต้นก็ต้องแกะออกนะครับเนี่ยมันรัดไอ้พวกที่เป็นไฟมาซึ่งคราวนี้พอมันรัดไฟมาสิ่งสำคัญเลยคือคราวนี้เราจะเอาไฟมาตั้งเนี่ยมันก็จะลำบากแล้วก็ต้องดูมุมของมันว่าจะตั้งไงนะครับก็ฝั่งนี้ก็เป็นไฟแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟข้างบนแบบนี้แต่ข้างบนนี้น่าจะถอดไม่ได้ข้างหน้าก็ต้องมีหนังกระติกที่รัดหนังไฟเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ต้องค่อยๆแกะก่อนนะครับก็ของในรถนะครับของในกล่องที่เขาให้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆคือพี่ต้นว่ามันสวยอ่ะมันมีหลายๆคนที่เมืองนอกครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนคือพยายามถอดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวที่เป็น LED คว้านแล้วก็กลายเป็นเปิดไฟได้ตัวนี้เป็นตัว Ghost Rider ที่พี่ต้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าหัวนี่แม่งโคตรเจ๋งเลยเพราะมันเปิดปากได้ด้วยเนี่ยคือเจ๋งมากเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันเลยดีกว่านะครับน้องๆโอเค
ตัวนี้นะครับโดยภาพรวมนะเป็นชุดแบบสไตล์คอมิกชัดๆเลยนะครับแขนออกมาในกล่องเนี่ยค่อนข้างงอนิดๆวิธีการแก้เนี่ยพี่ต้นค่อยทำคลิปเนาะใครอยากดูทอยทริคคนรักของเล่นการแก้ของเล่นให้มันแบบไม่งอไม่นี้นะลองกดคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมอยากดูทริคแบบดีๆก็บอกได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูหัวกันหัวหมุนได้360ไหมไม่นะครับได้นะครับ360แต่ถ้าเกิดเราหมุนมาด้านนี้จะติดไฟนิดๆนะครับเห็นไหมนะครับอย่างล่าสุดที่พี่ต้นเคยเจอคือชาวฝรั่งเนี่ยเขาพยายามกรีดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เสื้อนะครับเป็นเสื้อคอลเลกชันที่เป็นงานของ Avenger นะครับที่เป็นAgent of Shield นะครับผมนะโอเคต่อมาแขนยกได้ไม่มากเพราะว่าติดตรงนี้ช่วงนี้คือเหมือนคล้ายๆชุดแบบออกแนวฝรั่งเศสนิดๆนะน้องๆชุดแบบที่มันเป็นพองหัวไหล่นะครับส่วนแขนเป็นไบเซปที่หมุนได้360นะครับข้อต่อเป็นดับเบิลจอยนะเป็นดับเบิลจอยนะข้อมือหมุนได้360ตรงนี้เสียดายมากมันไม่เหมือนกับเดดพูลนะครับผมที่แบบสามารถถอดได้นะครับตัวต่อมานะครับตัวช่วงบอดี้ช่วงนี้นะครับคีโรเชสช่วงอกนะครับก้มได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับน้องๆเห็นไหมดูสันหลังนะครับค่อนข้างโค้งนะครับเห็นไหมจริงๆเป็นคนที่เกียจมากนะสันหลังยาวเห็นไหมน้องๆนะไม่ใช่แน่ต่อมานะครับช่วงเอวนะครับตรงนี้หมุนได้360นับการหมุนได้อย่างเงี้ยเฮ้ยมีเสียงครับน้องๆนะครับหน้าพี่ต้นว่าคิดว่าน่าจะมีอะไรข้างในที่แบบทำไปขัดเฟืองอยู่นะแต่ตรงเนี้ยคือเหม็นจระบีมากนะครับน้องๆคนใดที่อยากอย่างนี้นะพี่ต้นแนะนำว่าอย่านะครับค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับต้องระวังนะโอเคต่อมานะครับตัวขาตรงนี้นะถ้าเมื่อกี้พี่ต้นลองกางมันกางได้ไม่มากพี่ต้นก็เลยสงสัยว่าพอมันกางได้ไม่มากทำไมมันถึงขี่มอเตอร์ไซค์มากได้เดี๋ยวเราลองมาดูกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูก่อนยกไปข้างหน้าได้ทั้งหมด90องศามาข้างหลังส่วนใหญ่งานของ Marvel Legends เดี๋ยวนี้จะทำแบบเนี้ยให้บิดตูดไปข้างหลังไม่ได้เพราะติดสะโพกนะครับหรือฮิปนะครับไม่ใช่ฮิปสเตอร์นะโย่ไม่ใช่นะต่อไปตรงนี้นะครับน้องๆต่อไปตรงนี้นะครับน้องๆเมื่อกี้มีอะไรหล่นก็ไม่รู้ครับน้องๆตกใจหมดเลยนะครับต่อไปตรงนี้นะครับก็คือหมุนได้360นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเมื่อกี้ไม่รู้พี่เบ๋ตกตึกหรือเปล่านะครับตรงนี้ขาเสียดายหมุนไม่ได้นะครับหมุนไม่ได้แต่ตรงนี้ตรงข้อเข่านะครับช่วงนี้คือหัวเข่าโคตรเจ๋งอ่ะนี่พี่ต้นชอบการเป็น U joint คือแบบเนี้ยเห็นไหมนี่คือ U joint นะครับพี่เบ๋หาวครับน้องๆโอ้โหนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดูนิดนึง Yeah Johnny Brand ว้าวต่อไปเป็นรีวิวมอเตอร์ไซค์นะครับผมเรามาดูส่วนมอเตอร์ไซค์กันนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับน้องๆนะก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับ Chopper Harley Davidson นะครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ราคาแพงๆนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยน่าจะพี่ต้นไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะ Country Road หรือ Old Country หรือเปล่าหรือ Old School หรืออะไรนะแต่พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันเป็นทรงใหญ่ของตัว Harley Davidson นะครับผมตัวแฮนด์นะครับที่เขาให้มาเป็นแฮนด์แบบที่เป็นกระจกเดี่ยวนะครับคือเป็นแฮนด์แบบกิฟล็อกกิฟล็อกคืออะไรจริงๆตรงนี้มันเรียกได้2แบบตามอุตสาหกรรมคือเป็นกิฟล็อกกับตัวฮุกจอยฮุกจอยคือจะเป็นเกี่ยวข้อเกี่ยวเห็นไหมตัวกิฟล็อกคือเสียบเข้าไปปุ๊บไอตัวนี้มันจะหดก่อนพอเสียบปุ๊บมันจะคลายข้างนอกข้างในนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีตัวล็อกนะครับผมเวลาวิธีการใส่ก็คือต้องระวังนิดนึงต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับน้องๆว่าตัวแฮนด์ตรงเนี้ยเวลาใส่มันไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะเวลาใครขับนะมันก็จะดูฮิปสเตอร์ไปหน่อยเห็นไหมนะครับเขาใส่อย่างนี้ครับน้องๆนี่เขาใส่อย่างนี้นะครับก็ค่อยๆกดลงไปเดี๋ยวพี่ต้นใส่ให้ดูนะโอ้นะครับเนี่ยก็จะแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นปะก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับต่อมานะครับเรามาดูการรูปร่างของมอเตอร์ไซค์นะครับด้านหน้าที่พี่ต้นชอบมากคือล้อยางให้เบ๋ลองจับนี่คือสิ่งที่พี่ต้นชอบคือมันเป็นยางให้บีบดูเห็นไหมมันคือยางแล้วก็ตรงนี้ทำยากมากน้องๆจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับถ้าวิธีการฉีดแบบนี้ถ้าเห็นอย่างเงี้ยถ้าข้างในเป็นฟองอากาศคือโคตรเฟลเลยนะเนี่ยนะอย่างเงี้ยมันจะเห็นแบบเขาเรียกว่าล้อแม็กซีลวดนะครับผมด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะนี่นะครับที่พี่ต้นชอบสุดคือรู้สึกมันมีขาตั้งนี่ว้าวขาตั้งว้าวเย้กดไลเดอร์จอห์นนี่แบรดมีขาตั้งมอเตอร์ไซค์เย้นี่เวลาเก็บก็เก็บเบาๆนะเพราะว่าเห็นไหมมันเป็นข้อต่อที่ต่อคู่กันมาต้องค่อยๆดันไม่งั้นมันหักนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็คือมีเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับเบาะที่นั่งถ้าใครจำได้ของ Wolverine ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าแต่ของ Ghost Rider เป็นแบบนี้ครับเขาก็จะมีลูกไฟให้นะครับเป็นแบบนี้ลูกไฟที่ติดมาซึ่งก็จะมีรูสำหรับเสียบข้างหลังเนาะเห็นไหมแล้วก็จะมีตรงนี้สำหรับเสียบเข้าไปในท่อนะครับเห็นไหมจะมีตัวคลิปเสียบเข้าไปในท่อทั้งหมดเลย2ข้างนี่ให้ดูอีกข้างหนึ่งนี่นะน้องๆเห็นไหมนะเดี๋ยวพี่ต้นลองเสียบไปดูนะครับตามมาดูกันเลยนะครับก็ขั้นที่1ก็คือเราต้องใส่นี้เข้าไปก่อนเห็นไหมมันจะมีรูที่ท่อนะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ฟึบ
ต้องกดดีๆนะครับแต่ระวังตรงนี้นะครับมันจะหักเพราะว่าเห็นป่ะท่อเนี่ยมันยืดออกมาได้วิธีการเก็บท่อคือต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมต้องเก็บอย่างนี้ก่อนให้มันแน่นๆนะครับหลังจากนั้นเรากดนี้เข้าไปให้มันลงรูนะครับฮึบเห็นป่ะพี่ได้ยินเสียงไหมเสียงแบบนี้มันคือต้องระวังนะพี่ต้นกลัวหักมากๆแล้วก็เอาตรงนี้น้องๆเห็นไหมครับดันเข้าไปอย่างนี้มันก็จะเข้าไปล็อกตรงนี้เห็นไหมก็จะกลายเป็น Ghost Rider ในเวอร์ชันที่เสียบเข้าไปในท่อข้างต่อมาครับน้องๆคือต้องใส่ระวังนะก็คือเสียบไปอย่างนี้ฮึบให้มันแน่นๆหลังนั้นเราก็กดคลิปล็อกนี้ลงไปคราวนี้ต้องกด2ข้างเพราะว่าเมื่อกี้พี่ต้นลองกดแล้วข้างหนึ่งมันก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปอย่างนี้ฮึบเนี่ยครับน้องๆต้องเห็นป่ะพอเวลาพี่ต้นกดอีกข้างมันหลุดออกมาเนี่ยมันเคยมีฝรั่งที่พี่ต้นดูคลิปคือใส่ปุ๊บหักจ้านี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบมีไฟวูดอยู่ข้างหลังท่ออย่างเงี้ยนะครับน้องๆต่อมาเรามาดูด้านหน้าครับด้านหน้าเขาก็จะมีรูแบบนี้ให้2รูนะครับอันนี้คือด้านนี้นะครับเราก็ต้องติดยังไงเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้นะพี่ต้นคิดว่าเดี๋ยวพี่ต้นขอดูหลังกล้องก่อนน่าจะใช่นะครับอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยก็คือเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะคุมตัวไฟเลี้ยวแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวล็อกแบบตัวคล้ายๆกับตัวข้างหลังนะก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะครับสุดท้ายเรามาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูอย่างนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยถ้าบางคนไม่ได้อยากต้องการให้เป็นรถแบบมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Ghost Rider ก็ถอดตรงนี้ออกได้เขาก็จะมีตัวนี้สวมเข้าไปที่ไฟข้างหน้าแล้วก็ตัวนี้สวมที่กระบอกแฮนด์นะครับแล้วเราก็ถอดพวกนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นคนก็จะกลายเป็นเหมือนกับคล้ายๆ Nicolas Cage นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันสิ่งแรกคือต้องสวมตรงนี้ลงไปในร่องนี้นะครับแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ฮึบนะครับมันก็จะกลายเป็นคลิปล็อกอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยน้องๆนะครับมันก็คือจะลงเป้าของมันพอดีนะครับนี่คือ Ghost Rider นะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองตั้งในฉากก่อนนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะตั้งอยู่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเอาขาตั้งลงก่อนนิดนึงนะครับน้องๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ Ghost Rider นะครับเราก็จะหมุนหน่อยแน่นะครับเดี๋ยวตัวพี่โกดออกมาก่อนนะครับนี่ก็จะเป็น Ghost Rider แบบนี้เลยนะครับสวยใช้ได้นะถือว่าฟินนะแต่คราวนี้ความสงสัยที่พี่ต้นมีตอนแรกคือมันทำยังไงในเมื่อขามันกลางได้แค่นี้เห็นไหมมันทำยังไงให้เข้าไปนั่งในรถได้เรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยพี่ต้นขอใส่แส้ก่อนเพราะว่าพอใส่รถมอไซค์แล้วมันจะใส่แส้ลำบากนี่ใส่แส้เข้าไปนี่โซ่แส้กุญแจมือเย้อย่างนี้เลยนี่โกไรเดอร์หลังจากนั้นเรามาดูกันพี่ต้นคิดว่าในมุมพี่ต้นนะอันนี้ในมุมพี่ต้นคนเดียวนะต้องมาดูกันก่อนนะครับพี่ต้นกะแล้วจริงๆด้วยนี่ครับมันผ่าล่องมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ต้นกลางขาแค่เมื่อกี้ที่พี่ต้นบอกดูนะมันก็จะลงร่องพอดีเฮ้ยจริงด้วยเห็นนะเนี่ยครับน้องๆเห็นนะมันก็จะลงร่องพอดีนะครับแต่คราวนี้เราต้องมาดัดขาก่อนนะครับน้องๆมานะครับดัดตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้ดัดตรงนี้เป็นอย่างนี้คือช็อปเปอร์พี่ต้นไม่รู้ว่ามันต้องขับยังไงนะพี่ต้นก็ลองนี้ก่อนละกันนะตามสไตล์ที่พี่ต้นเคยขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาก่อนก็จะเป็นประมาณนี้บิ๊กไบค์ด้วยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอาขามาเสียบตรงนี้เสียบตรงนี้ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับน้องๆคือการจัดท่านะครับเดี๋ยวพี่ต้นขอจัดท่าก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีซัลต์สุดท้ายกันว่ามันจะออกมาคูลหรือไม่ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะถ้าดูถึงตรงนี้แล้วไม่ดูให้จบจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องรอสักครู่นึงครับโคตรเจ๋งครับน้องๆคือ Amazing แบบโซคูลมากคือพี่ต้นชอบเลยนะครับถูกใจมากใครที่รีเควสให้พี่ต้นทำการรีวิวนะครับลองเข้ามากดนี่หน่อยครับเช็ครีซัลต์หน่อยดูกันอยู่หรือเปล่านะครับน้องๆนี่เห็นไหมนะครับพี่ต้นขออนุญาตถืออย่างนี้ละกันคือสวยนะพอเรารวมทั้งหมดนะครับน้องๆคือมันเหมือนของเล่นที่ค่อนข้างมีน้ำหนักครับเมื่อกี้ที่พี่ต้นบอกน้องคือถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยคือประเด็นแรกเลยคือตัวมันจะโค้งลงนะครับพี่ต้นก็พยายามดัดเว้ยนะพอมันดัดเสร็จน้องๆคือสิ่งสำคัญเลยคือการขับมอเตอร์ไซค์แขนมันจะตั้งตรงไม่ได้ใช่ไหมเห็นนะพอเราทำให้แฮนด์มันงอตรงๆใช่ก็กลายว่าตัวโกลไรเดอร์มันกระดกเพราะนั้นเนี่ยพี่ต้นคิดว่ามันน่าต้องอย่างนี้เนี่ยแล้วพอสุดท้ายก็ได้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราจะยกโกลไรเดอร์ขึ้นแบบอ้าปากนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักเลยพี่ต้นชอบมากนะครับน้องๆนี่นะครับชอบสุดๆคือตรงนี้พี่ต้นคิดว่าฝรั่งที่ทำเอาไฟแบบไฟจริงๆที่เป็น LED เข้าไปติดอ่ะคือเขาเจ๋งจริงนะพี่ต้นแบบพยายามหาวิธีทำมากๆให้เป็นแบบนั้นนะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้พี่ต้นขออนุญาตดัดเท้านิดนึงก่อนคืองงมากทำไมเท้าข้างนี้มันไม่ชอบมาอย่างนี้น่าจะได้แล้วนะครับเนี่ยก็จะต้องลงอย่างนี้นะครับนี่นะครับสวยเลยนะครับจอห์นนี่เบรดนะครับกับ Ghost Rider นะครับเด็กแว้นจากขุมนรกเขาคือหนึ่งในทีมของ Black Bolt นะครับ
Backbolt น้องๆคงไม่ใช่ Thunderbolt ขอโทษทีมา Thunderbolt ใครที่ชอบดู Thunderbolt ก็จะมีพวก Venoms Agent Venoms เนอะ Deadpool Ghost Rider แล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใครที่สนใจก็ลองไปหาดูได้แต่ถ้าใครที่ชอบคลิปพี่แล้วไม่ได้ดูตอนนี้นะบอกเลยว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องจริงๆและใครที่เป็นคนรีเควสอยากให้พี่ตุ้นรีวิว Ghost Rider ลองมาแสดงตัวกันหน่อยมีหลายท่านมากๆเลยวันนี้เราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสิ่งที่ดีอย่างนี้เลยกับ Ghost Rider with motorcycle อย่างนี้นี่เองว้า criminal in suffering yeah สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับผมสิ่งของสิ่งใดก็ตามนะครับที่เราสะสมจงรักเขาไม่มากๆและนำเขามาเช็ดถูปัดกวาดให้ดีๆนะครับสุดท้ายเลยจริงๆคือขอให้ทุกคนเข้ามากด subscribe และทักทายพี่ต้นกันนะครับ 100,000 ซับไวๆเราจะได้แจกของดีๆสัก1ชิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ขอส่งทุกคนอย่างมีความสุขครับผมบ๊ายบายโย